ถ้าประหารนิคัมพนะประหารและสมุจเฉทประหารละได้ทางนั้นนะครับและมีการนำออกจากภพเป็นผลถ้าเจริญมรรคแล้วก็จะออกไปจากภพได้ออกไปจากกามภพรูปภพอรูปภพได้นี่คือลักษณะเป็นต้น4ประการโทษลักษณะเป็นต้น3ประการของมรรคสัจต่อไปอีกนัยยะหนึ่งนะครับนี่คืออีกนัยยะหนึ่งทุกขสัจมีความเป็นธรรมชาติอันปัจจัยปรุงแต่งเป็นลักษณะสมุทัยสัจมีความทยานอยากเป็นลักษณะนิโรธาสัจมีความเป็นธรรมชาติอันปัจจัยปรุงแต่งไม่ได้เป็นลักษณะมรรคสัจมีความเห็นเป็นลักษณะพึงทราบวินิจฉัยโดยลักษณะเป็นต้นด้วยประการฉนี้นี่คือลักษณะเป็นต้น3ประการของอริยสัจทั้ง4เนี่ยครับอันนี้ที่ผมนำมาแสดงก็ถ้าท่านทั้งหลายสนใจที่จะรู้สัจจะทั้ง4เป็นประโยชน์มากๆนะครับเป็นประโยชน์คือถ้าไม่ศึกษาแล้วก็จะรู้ไม่ได้นะว่าอะไรเป็นทุกข์แล้วก็กำหนดไม่เป็นด้วยไม่ทราบเลยสงสัยไหมครับวินิจฉัยโดยลักษณะของสัจจะทั้ง4ต่อไปอีกนัยยะหนึ่งคือจะวินิจฉัยโดยกิจแห่งญาณปัญญาเขาทำกิจของเขานะครับก็ความในสามโมหะวิโนทนีได้แสดงว่าความจริงสัจจะญาณมี2อย่างคือรู้โดยรู้ตาม1รู้โดยแทงตลอด1กิจของญาณนี่นะปัญญานี่มันมี2อย่างรู้ด้วยจากการฟังตามที่ท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับสุตมยปัญญาชินตมยปัญญาและภาวนามยปัญญาพวกนี้เป็นปัญญาทั้งนั้นนะครับฟังทำแล้วเข้าใจก็เป็นปัญญาเหมือนกันเช่นท่านทั้งหลายฟังอริยสัจ4นะครับแล้วเข้าใจพร้อมเข้าใจในอริยสัจ4จากการฟังอันนั้นเป็นปัญญาต่อไปนะครับใน2อย่างนั้นความรู้โดยรู้ตามเป็นโลกิยะย่อมเป็นไปในนิโรธะและมรรคได้ด้วยอำนาจการฟังเป็นต้นช่วงนี้น่าคิดนะครับน่าคิดขอให้ท่านทั้งหลายรู้นะใน2อย่างนะครับ2อย่างคือรู้โดยรู้ตามก็ดีรู้โดยแทงตลอดก็ดี2อย่างนั้นถ้ารู้ตามนี่เป็นโลกิยะนะครับโลกิยะปัญญาก็ขอให้รู้ว่าไอ้ปัญญามันก็แยกกว้างๆก็มีโลกุตระปัญญากับโลกิยะปัญญาในที่นี้เขาก็เอาแค่2อย่างนะครับโลกุตระปัญญาก็คือปัญญาในโลกุตระจิต8ชื่อว่าโลกุตระปัญญาแต่ปัญญาในโลกิยะจิตทั้งหมดเป็นโลกิยะปัญญาเพราะฉะนั้นโลกิยะปัญญานี้สามารถที่จะรู้จักพระนิพพานได้สามารถที่จะรู้มรรคได้จากการฟังนะครับฟังแล้วสามารถที่จะรู้จักพระนิพพานได้ทั้งที่ไม่เคยเห็นพระนิพพานนี้ปุถุชนไม่เห็นแต่ฟังแล้วรู้ได้ครับต่อไปนะความรู้โดยแทงตลอดเป็นโลกุตระทำนิโรธะให้เป็นอารมณ์แล้วย่อมแทงตลอดสัจจะแม้ทั้ง4ได้โดยกิจนะครับโลกุตระปัญญาปัญญาในโลกุตระจิตนะเกิดขึ้นแล้วสามารถที่จะแทงตลอดสัจจะทั้ง4พร้อมกันเลยกิจของสัจจะทั้ง4ท่านทั้งหลายบางท่านก็อาจจะรู้นะทุกควรกำหนดรู้สมุทัยควรละนิโรธควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญให้มากขณะนั้นกิจ4อย่างพร้อมกันนะครับปัญญาในโลกุตระนะครับอันนี้ในกิจ4อย่างนะถ้าเป็นภาษาบาลีนะครับทุกควรกำหนดรู้ก็ต้องกำหนดรู้ด้วยปริญญากิจ
ปริญญายกิจปริญญาก็มี3อย่างคือยาตะปริญญาเตนะปริญญาปหานะปริญญานะครับจะต้องกำหนดรู้ทุกข์ปหานะกิจก็คือละสมุทัยนะครับปหานะกิจสัจฉิกิริยากิจก็คือทำนิพพานให้แจ้งภาวนากิจก็คือเจริญมรรคให้มากในขณะที่โลกุตตรจิตโสตาปัตติมรรคเกิดขึ้นเนี่ยมันทำกิจ4อย่างพร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ให้รู้ว่าไอ้โลกียปัญญากับโลกุตตรปัญญานี้มันต่างกันเราเห็นแจ้งพระนิพพานจากการฟังก็ได้จากการแทงตลอดก็ได้ไม่ทราบในสงสัยนะครับโดยกิจแห่งญาณ2ประการนี้เมื่อท่านทั้งหลายในสัมโมหวิโนทนีท่านก็ได้แสดงไว้แล้วอย่างนี้จำเป็นไหมครับการศึกษาการฟังธรรมสัจจะทั้ง4นี้ถ้าไม่ได้ฟังอาจจะกำหนดไม่ถูกนะครับในกิจทั้ง4อย่างทุกควรกำหนดรู้ในเมื่อท่านทั้งหลายไม่รู้จักทุกข์คืออะไรจะไปกำหนดเป็นหรือครับบางท่านมีเยอะเลยทุกข์ก็คือเจ็บปวดนั่นแหละคือทุกข์และไอ้สิ่งที่ไม่เจ็บปวดนั้นเป็นทุกข์หรือเปล่าไม่รู้กำหนดไม่เป็นนะครับสมุทัยคืออะไรนะครับได้แก่ตัณหา3กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาโดยอัดนะครับโดยอัดบางทีก็ยังไม่เข้าใจกามตัณหาคืออะไรเป็นต้นและเมื่อไม่เข้าใจละไม่เป็นนะครับต่อไปนะครับนี่คือโดยกิจแห่งญาณต่อไปในญาณที่เป็นโลกิยะนะครับญาณที่เป็นโลกิยะนั้นความรู้ทุกข์ย่อมห้ามความสำคัญในขันธ์5ซึ่งเว้นจากความยั่งยืนความงามความสุขและความเป็นอัตตาว่าเป็นของยั่งยืนเป็นของงามเป็นสุขและเป็นอัตตานี่พูดถึงโลกียปัญญาโลกียปัญญานี้ก็สามารถจะรู้ว่าไอ้ขันธ์ทั้ง5เนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันไม่งามรู้ได้ครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายนะเวลาจะไปเจริญสติปัฏฐานหรือว่าไปเจริญวิปัสสนาให้รู้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาท่านทั้งหลายรู้ว่าไม่เที่ยงเป็นต้นรูปมันไม่เที่ยงเวทนามันไม่เที่ยงตลอดจนถึงวิญญาณมันไม่เที่ยงท่านทั้งหลายรู้ด้วยปัญญาอะไรรู้ด้วยสัจจะอันญาณไหนรู้โดยรู้ตามหรือว่ารู้โดยการแทงตลอดความไม่เที่ยงนะครับท่านจะต้องได้บรรลุอย่างน้อยที่สุดถึงสัมมาสนญาณแล้วจึงจะเห็นว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าจะเห็นว่าความไม่งามเนี่ยอย่างน้อยจะต้องถึงอุปจารสมาธินะครับแล้วถึงจะเห็นความไม่งามได้แต่ทั้งที่วิปัสสนาญาณต่างๆเราก็ไม่ได้อุปจารสมาธิเราก็ยังไม่ได้เราก็ยังสามารถรู้ว่าขันธ์5มันไม่งามนะครับอาการ32ผมขนเล็บฝันหนังมันไม่งามรู้ได้ครับแล้วขันธ์5มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราก็รู้ได้รู้ด้วยการศึกษาแต่ว่าไอ้รู้ด้วยการศึกษานี้เป็นประโยชน์แน่ๆแต่สำหรับบางท่านเข้าใจผิดรู้ด้วยการศึกษาเข้าใจว่ารู้ด้วยการแทงตลอดถ้าเข้าใจผิดอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับถ้าเข้าใจผิดอย่างนี้ไม่ดีเพราะว่ายังไงถ้าปัญญาแล้วก็ดีรู้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโดยการศึกษาก็ดีแน่ๆแต่ว่ารู้ด้วยการศึกษาเข้าใจว่ารู้ด้วยการแทงตลอดอย่างนี้เข้าใจผิดอย่างนี้ไม่ดีนะครับไม่ทราบเรียนสงสัยไหมครับปัญญา2อย่างคือรู้ด้วยการศึกษากับรู้ด้วยการแทงตลอดนะครับรู้ด้วยการศึกษาก็เป็นปัญญารู้ด้วยการแทงตลอดก็เป็นปัญญาแต่ว่าสัจจะทั้ง4นี้ถ้าไม่ได้ศึกษาแล้วกำหนดไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าทุกข์คืออะไรเป็นต้นต่อไปนะครับความรู้สมุทัยย่อมห้ามในสิ่งที่ไม่ใช่เหตุว่าเป็นเหตุด้วยเข้าใจว่าโลกเป็นไปโดยพระผู้เป็นเจ้าเป็นใหญ่เป็นประธานนะครับ
นี้ก็ยังดีนะถ้าท่านทั้งหลายรู้ว่าสมุทัยนี้เป็นเหตุของขันธ์ห้าถ้าไม่รู้สมุทัยนี้บางคนก็ไปเข้าใจว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้พระเจ้าสร้างขึ้นมามีไหมครับนะไอ้ที่เข้าใจว่าไอ้สัตว์ทั้งหลายพระเจ้าสร้างขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ได้รู้จักสมุทัยแม้ด้วยการฟังแม้ด้วยการแทงตลอดถ้าบุคคลรู้จักสมุทัยก็รู้ว่าไอ้ที่สัตว์ทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีก็เพราะว่าสมุทัยนี้มันเป็นเหตุสมุทัยนี้มันเป็นเหตุมันสั่งสมกุศลกรรมสั่งสมอกุศลกรรมมันรวบรวมเอาไว้แล้วก็ให้สัตว์ทั้งหลายเกิดในภพภูมิต่างๆเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายในภพภูมิต่างๆนี้อาศัยสมุทัยแล้วจึงเกิดจึงเป็นไปถ้าว่ารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็ไม่เข้าใจผิดว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้พระเจ้าสร้างขึ้นมาก็ยังเป็นประโยชน์ใช่ไหมครับรู้แม้ด้วยการฟังก็ยังเป็นประโยชน์ในข้อนี้ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับสัตว์ทั้งหลายที่มันเกิดก็เพราะว่าไอ้ตัวสมุทัยคือตัณหาเนี่ยมันรวบรวมทั้งกุศลกรรมและอกุศลกรรมแล้วมันจึงทำให้สัตว์ทั้งหลายเกิดในภพภูมิต่างๆนะครับสัตว์ทั้งหลายนี้อาศัยสมุทัยแล้วจึงเกิดขึ้นไม่ใช่พระเจ้าสร้างขึ้นเห็นด้วยไหมครับอันนี้ข้อความในสัมโมหวิโนทนีท่านได้อธิบายอย่างนี้ต่อไปนะครับความรู้มรรคย่อมห้ามความยึดมั่นในธรรมที่มิใช่ทางเพื่อความบริสุทธิ์มีกามสุขาริการุโยคและอัตตกิลมัฏฐานุโยคว่าเป็นทางเพื่อความบริสุทธิ์พึงทราบนิริฉายโดยกิจแห่งญาณในอริยสัจด้วยประการฉนี้มรรคนี่นะครับมรรคนี้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาถ้าว่ารู้จักมรรคแล้วก็จะไม่ปฏิบัติในกามสุขาริการุโยคคือปฏิบัติที่หย่อนเกินไปอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือปฏิบัติที่ตึงเกินไปนะครับถ้ารู้จักมรรคแล้วก็จะปฏิบัติมัชฌิมาปฏิปทานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้โดยการศึกษาก็ยังเป็นประโยชน์แต่ถ้าความรู้สามารถแทงตลอดอริยสัจยิ่งเป็นประโยชน์ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับเห็นด้วยกับข้อความในสัมโมหวิโนทนีไหมบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นจะต้องศึกษาบุคคลครั้งพุทธกาลเช่นท่านพระสารีบุตรไปฟังท่านพระอัสสชิว่าเยธัมมาเหตุภควาเตสังเหตุงตถาตโตนะครับเตสัญจโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสัมโนแล้วก็บรรลุแล้วไม่เห็นจะต้องศึกษาอะไรเลยเป็นต้นแต่บุคคลสมัยนี้นะครับไม่ใช่ท่านพระสารีบุตรต้องศึกษาสำหรับท่านพระสารีบุตรไม่ต้องศึกษาเพราะอะไรเพราะท่านศึกษามา1อสงไขยกับแสนกับแล้วศึกษามาเยอะแล้วต่อไปมาอีกนัยยะหนึ่งนะครับคือจะวินิจฉัยโดยจตุกะนี้แปลว่าสี่นะครับข้อความในสัมโมหวิโนทนีได้อธิบายว่าก็ในสัจจะทั้งสี่นี้ธรรมชาติที่เป็นทุกข์แต่ไม่ใช่อริยสัจก็มีเป็นอริยสัจแต่ไม่ใช่ทุกข์ก็มีเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งอริยสัจก็มีไม่ใช่ทุกข์ด้วยไม่ใช่อริยสัจด้วยก็มีในสมุทัยสัจเป็นต้นก็มีนัยยะนี้เหมือนกันนี้ท่านทั้งหลายก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษานิดหน่อยแล้วก็จ้องจำองค์ธรรมให้ได้เพื่อประโยชน์แก่การจับองค์ธรรมนะครับที่ผมนำมาแสดงในที่นี้ก็เพื่อประโยชน์แก่การจับองค์ธรรมคือบุคคลที่จะเจริญสติปัฏฐานนี้อย่างไรก็ต้องรู้องค์ธรรมได้แก่อะไรและมารู้องค์ธรรมได้แก่อะไรถึงจะกำหนดถูกกำหนดเป็นในที่นี้น่าคิดนะครับทุกเนี่ยที่เป็นทุกข์แต่ไม่ใช่สัจจะที่เป็นสัจจะแต่ไม่ใช่ทุกข์
นั้นองค์ธรรมได้แก่อะไรนะครับ ต่อไปเขาก็ได้อธิบายนะครับ แต่ละอย่างละอย่างเขาอธิบายว่าในจตุกะนั้นธรรมที่สัมปยุตด้วยมรรคสี่และสามัญญผลสี่เป็นทุกข์เพราะสังขารเป็นทุกข์หรือเป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยงแต่ไม่ใช่อริยสัจมรรคจิตสี่ผลจิตสี่ธรรมที่สัมปยุตด้วยมรรคจิตสี่และผลจิตสี่นะครับมรรคจิตสี่และผลจิตสี่โลกุตระจิตแปดพร้อมทั้งเจตสิกที่ประกอบเป็นทุกข์แต่ไม่ใช่อริยสัจครับเข้าใจนะครับโลกุตระจิตทั้ง40หรือทั้ง8ไม่ใช่อริยสัจแต่เป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยงเพราะความแปรปรวนนะครับโลกุตระจิตแม้ทั้ง40พร้อมทั้งเจตสิกที่ประกอบ36นะเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงแต่ไม่ใช่อริยสัจไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สมุทัยสัจไม่ใช่นิโรธสัจไม่ใช่มรรคสัจอันนี้เป็นองค์ธรรมนะครับขอให้ท่านทั้งหลายฟังแล้วก็ให้รู้จักองค์ธรรมเอาไว้นะต่อไปนิโรธสัจเป็นอริยสัจแต่ไม่ใช่ทุกข์นิโรธสัจนะครับได้แก่พระนิพพานพระนิพพานนี้เป็นนิโรธสัจแต่ไม่ใช่ทุกข์เพราะนิพพานนี้มันเที่ยงมันไม่แปรปรวนจึงไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่ทุกขสัจนะครับต่อไปส่วนสมุทัยสัจและมรรคสัจเป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยงแต่ไม่ใช่ผู้อยู่จบพรหมจรรย์พึงกำหนดรู้เพราะฉะนั้นสมุทัยสัจและมรรคสัจจึงไม่ใช่ทุกข์จึงไม่ใช่ทุกขสัจแต่เป็นอริยสัจนะครับสมุทัยสัจก็ดีมรรคสัจก็ดีมันไม่เที่ยงแต่ที่ไม่ใช่ทุกข์ก็เพราะว่าสองสัจจะนี้เขาไม่ได้กำหนดรู้ไม่ต้องกำหนดรู้สมุทัยสัจต้องละมรรคสัจต้องเจริญให้มากไม่ใช่กำหนดรู้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นสัจจะแต่ไม่ใช่ทุกข์อันนี้แสดงเพื่อให้ท่านทั้งหลายจับองค์ธรรมเท่านั้นเองนะครับจับได้ไหมครับต่อไปอันหนึ่งอุปาทานขันธ์ห้าเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งอริยสัจครบถ้วนโดยเว้นตัณหานะครับอุปาทานขันธ์ห้าก็ได้แก่จิตเจตสิกรูปนะครับเว้นตัณหาทั้งหมดเป็นทุกข์นะตัณหาไม่ใช่ทุกข์ตัณหาเป็นสมุทัยต่อไปนะครับธรรมที่สัมยุตด้วยมรรคสี่และสามัญญผลสี่ไม่ใช่ทุกข์ที่จะพึงกำหนดรู้ทั้งไม่ใช่อริยสัจครับเพราะฉะนั้นสามัญญผลนะครับธรรมที่สัมยุตด้วยมรรคจิตสี่นะครับและสามัญญผลสี่คือผลจิตสี่นั่นเองนะครับไม่ใช่ทุกข์นะครับไม่ใช่ทุกข์เพราะไม่ต้องกำหนดรู้แล้วก็ไม่ใช่อริยสัจด้วยเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเวลาจะเจริญสติปัฏฐานนะมรรคจิตสี่ผลจิตสี่และพระนิพพานไม่ต้องกำหนดรู้พระนิพพานไม่ต้องกำหนดรู้เพราะเรายังไม่ได้บรรลุส่วนมรรคจิตสี่และผลจิตสี่ไม่ต้องกำหนดรู้เพราะไม่ใช่อริยสัจนี่คือแสดงองค์ธรรมนะครับแสดงองค์ธรรมให้ท่านทั้งหลายรู้เท่านั้นเองแล้วถึงจะรู้ว่านั้นว่าเราจะเจริญสติปัฏฐานนะครับมรรคจิตสี่และผลจิตสี่ไม่ต้องกำหนดรู้กำหนดรู้เฉพาะโลกียจิตเท่านั้นเองหรือว่ากำหนดรู้ขันธ์ห้าเท่านั้นเองต่อไปอีกนัยยะหนึ่งคือวินิจฉัยโดยสภาพว่างเปล่าครับมีข้อความว่าสัจจะทั้งหมดเมื่อว่าโดยปรมัตถ์พึงทราบว่าว่างเปล่าเพราะไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้ทำไม่มีผู้ดับและไม่มีผู้นำเดินสัจจะทั้งสี่คือทุกข์นะครับทุกข์ก็คือมีคนเสวยเป็นต้นนะครับต่อไปเขาอธิบายว่าความจริงทุกข์เท่านั้นมีอยู่แต่บุคคลใดๆพูดถึงทุกข์หามีไม่ทุกข์มีแต่สัตว์บุคคลไม่มีขันธ์ห้ามีเมื่อว่าโดยปรามัตถ์นะครับในที่นี้จะแสดงเรื่องของปรามัตถ์
ถ้าบุคคลที่เจริญวิปัสสนาอยากจะรู้จักปรามัตถ์ก็ขอให้จำเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นในสัจจะทั้งหมดพระองค์ทรงแสดงสมมุติสัจจะด้วยและปรามัตถสัจจะด้วยนะครับจะต้องรู้นะครับถ้าท่านทั้งหลายต้องการที่จะรู้ปรามัตถสัจจะก็คือช่วงนี้แหละนะครับให้รู้ว่าถ้าเมื่อว่าโดยปรามัตถ์แล้วสัตว์บุคคลไม่มีนะครับความจริงทุกเท่านั้นมีอยู่ทุกได้แก่ความเกิดความแก่ไม่ใช่บุคคลนะครับความเกิดไม่ใช่บุคคลเกิดไม่ใช่สัตว์เกิดนะครับความแก่ความตายนี้นะไม่ใช่บุคคลตายไม่ใช่คนสัตว์ตายนะครับเพราะฉะนั้นความเกิดนั้นเป็นทุกข์เมื่อว่าโดยบุคคลไม่มีแต่ความเกิดเป็นต้นนะครับต่อไปนะครับแต่บุคคลรายถึงทุกข์หามีไม่การทำมีอยู่การทำก็คือตัณหาสมุทัยแต่บุคคลผู้ทำไม่มีนะครับการทำทั้งหมดนะครับบุคคลทำไม่มีตัณหาละมีครับความดับมีอยู่แต่บุคคลผู้ดับหามีไม่ความดับคือพระนิพพานมีอยู่แต่บุคคลผู้ดับไม่มีนะครับตัณหาคือดับขันธ์ห้าหรือว่าดับกิเลสบุคคลผู้ดับกิเลสไม่มีหนทางมีอยู่แต่บุคคลผู้ดำเนินหามีไม่หนทางคือมรรคนะครับมรรคมีได้แก่เจริญ18ดวงแต่บุคคลไม่มีพึงทราบวินิจฉัยโดยสภาพว่างเปล่าด้วยประการฉะนี้นี่คือเรื่องราวต่างๆที่จะว่าโดยปรามัตถ์นะครับก็ให้รู้ว่าสัตว์บุคคลไม่มีแต่ทีนี้ในเมื่อปรามัตถ์ต่างๆมันประชุมกันแล้วปรามัตถ์ต่างๆมันประชุมกันแล้วพระองค์จึงสมมุติว่าอันนี้เป็นสัตว์เป็นบุคคลอันนี้เป็นพระราชานี่เป็นพราหมณ์นี่เป็นกษัตริย์เป็นต้นเมื่อสมมุติกันอย่างนี้ถึงจะพูดกันรู้เรื่องได้แต่ถ้าไม่มีสมมุติเลยก็พระองค์ทรงแสดงธรรมแล้วคนจะฟังไม่รู้เรื่องเมื่อฟังไม่รู้เรื่องก็บรรลุไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นที่จะเจริญสติปัฏฐานก็ควรจะศึกษาปรามัตถธรรมด้วยแล้วก็ศึกษาบัญญัติธรรมด้วยได้แก่อะไรแล้วกำหนดไปแล้วก็จะไม่เข้าใจผิดนะครับแท้ที่จริงการเจริญวิปัสสนานี้ควรจะรู้จักปรามัตถธรรมโดยลักษณะเมื่อรู้จักปรามัตถธรรมโดยลักษณะแล้วก็ต้องรู้ว่าเขาสมมุติว่าอย่างนี้เป็นสัตว์อย่างนี้เป็นบุคคลอย่างนี้เป็นมารดาอย่างนี้เป็นบิดาเป็นต้นเมื่อกำหนดไปแล้วนะครับก็จะต้องรู้ด้วยแต่งั้นก็มารดาไม่มีบิดาไม่มีโดยปรามัตถ์ก็เลยเข้าบ้านก็เลยจำพ่อจำแม่ไม่ได้อย่างนี้มีโทษนะครับไม่ทราบไม่ได้สงสัยไหมครับโดยสัจจะทั้งสองอย่างคือปรามัตถสัจจะและสมมุติสัจจะต่อไปมาวินิจฉัยโดยส่วนเสมอกันและไม่เสมอกันนะสัจจะทั้งสี่นะท่านขอให้ท่านจำหน่อยนะครับที่หนึ่งสัจจะที่หนึ่งคืออะไรสัจจะที่สองคืออะไรในที่นี้เขาจะใช้คำว่าที่หนึ่งที่สองนะครับจะไม่ใช้ชื่อด้วยนะต่อไปสัจจะทั้งหมดนั้นมีส่วนเสมอกันคือโดยเป็นสิ่งไม่ผิดหนึ่งโดยเป็นสิ่งว่างเปล่าจากอัตตาหนึ่งโดยมีการแทงตลอดได้ยากหนึ่งนี่คือเหมือนกันหมดนะครับสัจจะทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี้ไม่ผิดเป็นความจริงไม่ผิดนะครับโดยเป็นสิ่งว่างเปล่าจากอัตตาทั้งสี่นี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนะครับไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนะว่างเปล่าจากอัตตาทั้งสี่เลยอันนี้ส่วนเสมอกันโดยมีการแทงตลอดได้ยากหนึ่งทั้งสี่สัจจะไม่มีสัจจะไหนแทงตลอดง่ายไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแทงตลอดทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็จะแทงตลอดยากทั้งนั้นเชื่อไหมครับว่าสัจจะทั้งสี่นี้แทงตลอดยากทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายบางทีไปเข้าสำนักสัก2 วัน3 วันเดี๋ยวก็ได้บรรลุแล้วญาณนู้นญาณนี้เป็นต้นอันนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าถ้าสัจจะมันแทงตลอดยากแล้วก็ไม่ควรจะได้ง่ายๆนะวิปัสสนาญาณเนี่ยแต่ละญาณละญาณนี้ไม่ใช่จะได้ง่ายๆไม่ทราบเลยสงสัยไหมครับต่อไปนะครับ
มีส่วนไม่เสมอกันโดยการกำหนดลักษณะของตนนะความจริงสองสัจจะข้างต้นสองสัจจะขั้นต้นนี่คืออะไรท่านต้องรู้จักชื่อเองนะครับเขาใช้คำว่าสองสัจจะข้างต้นมีส่วนเสมอกันเพราะเป็นของลึกอย่างลงได้ยากเป็นโลกิยะและมีอาสวะสองสัจจะข้างต้นก็คือทุกขสัจและทุกขสมุทัยสัจนะอย่างลงได้ยากก็คือแทงตลอดได้ยากนั่นเองแล้วก็เป็นโลกิยะด้วยและเป็นมีอาสวะด้วยอันนี้เสมอกันครับต่อไปที่ไม่เสมอกันเพราะต่างกันโดยเป็นเหตุเป็นผลและเพราะเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้กับควรละนี่คือความต่างกันทุกควรกำหนดรู้สมุทัยควรละทุกเป็นผลสมุทัยเป็นเหตุนี่คือความต่างกันของสัจจะข้างต้นสองอย่างนะครับอันนี้ก็ให้รู้โดยการศึกษาก็แล้วกันต่อไปนะครับสองสัจจะข้างหลังนะครับมีส่วนเสมอกันเพราะเป็นของลึกอย่างดงได้ยากเป็นโลกุตระไม่มีอาสวะสรุปแล้วก็เป็นของลึกทั้งสี่สัจจะเลยนะข้างต้นสองข้างหลังสองก็ลึกทั้งนั้นแต่ต่างกันตรงที่ว่าสองสัจจะข้างต้นเป็นโลกียะมีอาสวะส่วนสองสัจจะข้างหลังเป็นโลกุตระไม่มีอาสวะสองสัจจะข้างหลังก็ได้แก่พระนิพพานและมรรคสัจมรรคสัจนี้เป็นโลกุตระธรรมพระนิพพานก็เป็นโลกุตระธรรมแล้วไม่มีอาสวะที่ไม่เสมอกันเพราะต่างกันโดยความเป็นอารมณ์กับรู้อารมณ์และเพราะเป็นธรรมที่ควรทำให้แจ้งกับควรเจริญสองสัจจะข้างหลังพระนิพพานนี้ไม่รู้อารมณ์มรรคจิตทั้งสี่รู้อารมณ์นี่คือความต่างกันนะครับแล้วก็โดยการปฏิบัติพระนิพพานนี้การควรทำให้แจ้งมรรคควรเจริญให้มากนี่คือความต่างกันของสองสัจจะข้างหลังต่อไปอันหนึ่งสัจจะที่หนึ่งกับที่สามที่หนึ่งกับที่สามได้แก่อะไรนะครับมีส่วนเสมอกันโดยความเป็นผลมีส่วนไม่เสมอกันโดยเป็นสังหตะกับอสังหตะสัจจะที่หนึ่งคือทุกขสัจสัจจะที่สามคือนิพพานทั้งหมดเป็นผลนะครับทุกขสัจเป็นผลของสมุทัยสัจนิพพานเป็นผลของมรรคสัจนี่คือเหมือนกันโดยความเป็นผลมีส่วนไม่เสมอกันโดยความเป็นสังหตะและอสังหตะนะครับทุกขสัจนี้มีการปรุงแต่งพระนิพพานนี้ไม่มีการปรุงแต่งนี่คือมีส่วนไม่เสมอกันนะต่อไปสัจจะที่สองกับที่สี่มีส่วนเสมอกันโดยความเป็นเหตุมีส่วนไม่เสมอกันโดยความเป็นกุศลกับเป็นอกุศลนะสัจจะที่สองกับที่สี่ที่สองคือสมุทัยสัจที่สี่คือมรรคสัจนะเสมอกันโดยความเป็นเหตุสมุทัยสัจเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คือขันธ์ห้ามรรคสัจเป็นเหตุให้เห็นแจ้งพระนิพพานนี่มีส่วนเสมอกันโดยความเป็นเหตุมีส่วนไม่เสมอกันโดยความเป็นกุศลกับเป็นอกุศลนะครับมรรคสัจเป็นกุศลโลภะสมุทัยเป็นอกุศลนี่คือโดยส่วนที่ไม่เสมอกันนะครับอันนี้ให้รู้จักว่านี่คือแสดงองค์ธรรมนะครับท่านทั้งหลายก็ฟังไปแล้วก็จับเอาองค์ธรรมเอาไว้นะต่อไปสัจจะที่หนึ่งกับที่สี่มีส่วนเสมอกันโดยเป็นสังหตะมีส่วนไม่เสมอกันโดยเป็นโลกียะกับโลกุตระที่หนึ่งกับที่สี่ที่หนึ่งคือทุกขสัจที่สี่มรรคสัจมีส่วนเสมอกันโดยเป็นสังหตะทุกขสัจก็จะต้องมีความปรุงแต่งนะครับมรรคสัจก็เป็นธรรมที่มีปรุงแต่งนะเป็นธรรมที่จะต้องปรุงแต่งทั้งนั้นอันนี้เหมือนกันมีส่วนไม่เสมอกันโดยเป็นโลกียะกับโลกุตระทุกขสัจเป็นโลกียธรรมมรรคสัจเป็นโลกุตระธรรม
ครับนี่คือวินิจฉัยโดยนัยยะต่างๆของสัจจะทั้งสี่ในอุเทศต่อไปผมขอนำเอาในข้อความในสามโมหวิโนทนีท่านได้อธิบายนิเทศของทุกขสัจนะทุกขสัจตามที่พระองค์ทรงแสดงไว้12ประการคือแม้ชาติก็เป็นทุกข์แม้ชราก็เป็นทุกข์เป็นต้นอัตถกถาในสัมโมหวิโนทนีท่านได้อธิบายว่าบัดนี้พระผู้มีพระภาคจะทรงจำแนกทุกขอริยสัจเป็นต้นจึงทรงเริ่มนิเทศวาระว่าแม้ชาติก็เป็นทุกข์ดังนี้เป็นต้นในนิเทศวาระนั้นพึงทราบชาติพึงทราบอัตว่าทุกข์ของชาติพึงทราบชราพึงทราบอัตว่าทุกข์ของชราพึงทราบมรณะพึงทราบอัตว่าทุกข์ของมรณะตลอดจนถึงพึงทราบขันธ์ห้าพึงทราบอัตว่าทุกข์ของขันธ์ห้าตามที่พระองค์ทรงแสดงโดยนัยยะของพระสูตรนะครับพระองค์ตรัสว่าแม้ชาติก็เป็นทุกข์เพราะฉะนั้นอรรถกถาท่านก็จะมาอธิบายคำว่าชาติคืออะไรคำว่าทุกข์คืออะไรเพราะเหตุใดชาติจึงเป็นทุกข์นะอรรถกถาท่านก็จะอธิบายตอบไปนี้ก่อนอื่นมาอธิบายคำว่าทุกข์นะครับที่ชื่อว่าทุกข์นี้มีประการต่างๆไม่ใช่น้อยคือทุกข์เพราะทนได้ยากหนึ่งทุกข์เพราะแปรปรวนหนึ่งทุกข์แห่งสังขารหนึ่งทุกข์ที่ปกปิดหนึ่งทุกข์ที่ไม่ปกปิดหนึ่งทุกข์โดยอ้อมหนึ่งทุกข์โดยตรงหนึ่ง